ครับงางงางจะออกครับถูครับอ้อนแม่ครับโอ้เดี๋ยวแม่พาออกนะตอนเย็นนะตอนนี้นอนก่อนส่องนกไปก่อนลูกนะตอนเย็นค่อยออก